นี่ชุดเซฟตี้บอสเขากำชับมาคนละ550ผมไม่มีตังค์ครับหัวหน้าแต่ถ้าลุงไม่ใส่ลุงก็ไม่ต้องทำงานที่นี่บอสนี่ค่าชุดเซฟตี้ครับขูดรีดลูกน้องยักยอกบริษัทโอ้อะไรกันนะหัวหน้าตั้ง550เลยเหรอแค่550ได้ทั้ง2อย่างนะไม่ใส่ไม่ได้หรอครับหัวหน้าไม่ได้บอสก็กำชับมาเรื่องความปลอดภัยช่างทุกคนในสายงานต้องใส่เซฟตี้รวมถึงลุงด้วยลุงนี่ครับหัวหน้านี่ชุดเซฟตี้บอสเขากำชับมาคนละ550ผมไม่มีตังค์ครับหัวหน้าโอ้ยลุงแค่550อยากตกงานเหรอแต่นั่นน่ะค่าแรงผมวันนึงเนี่ยครับหัวหน้าผมไม่สนใจหรอกนะว่าค่าแรงลุงจะเท่าไหร่แต่ถ้าลุงไม่ใส่ลุงก็ไม่ต้องทำงานที่นี่หัวหน้างั้นพวกเราขอจ่ายสิ้นเดือนได้ไหมครับก็ได้คนงานนะไม่ใช่ยาจบก็แค่550เอาไปเอาหมูไปนึงอ้าวครับใส่เลยบอสเขายิ่งกำชับเรื่องความปลอดภัยในองค์กรอยู่สวัสดีค่ะบอสเป็นไงงานเรียบร้อยไหมก็ตรงตามสเปคนะคะบอสงั้นเดี๋ยวฉันขอไปดูหน่อยได้ค่ะบอสลุงบอสมาเราจ่ายค่าเซฟตี้ให้บอสเลยดีกว่าเออจริงด้วยรวบรวมกันเร็วนี่บุ๋มแบงค์พันนะลุงนี่พิต้าออกให้ก่อนนะ10บาทได้จ่ายบอสเลยบอสระวังนะคะเรียบร้อยกันไหมคะหุยชุดดูดีมากเลยค่ะนี่แหละทุกคนจะได้ปลอดภัยหุยนั่นก็เป็นเพราะว่าเรามีผู้บริหารที่ดีอย่างบอสไงล่ะครับแหมไม่เท่าไหร่เลยนะช่างต้าฮะจริงสิครับบอสนี่ค่าชุดเซฟตี้ครับหมายความว่ายังไงอะค่าเซฟตี้ก็ชุดเซฟตี้ที่บอสให้หัวหน้าบอสเอามาขายพวกเราไงล่ะครับหัวหน้าบอสเฮ้ยร้านเดิมไม่เป็นไรเดี๋ยวแชร์กันเดี๋ยวนะบอสมาตรวจงานเองเลยเหรอครับอะไรของบอสเนี่ยหน้าเงินนักเหรอเอาเปรียบได้แม้กระทั่งลูกน้องตัวเองลองหันไปดูสภาพแต่ละคนสิคุณยังเอาเปรียบลงเหรอบอสพูดอะไรครับเนี่ยผมไม่เข้าใจไม่เข้าใจเหรอหรือคุณมีนิสัยชอบเอาเปรียบโดยสันดานหุยบอสนี่บอสลงทุนขนาดนี้เลยเหรอครับใช่เพื่อความปลอดภัยในองค์กรและบอสอยากจะยกมาตรฐานขององค์กรเราด้วยรบกวนหัวหน้าโบสเอาไปแจกคนงานให้ครบนะคะแล้วก็เอารายชื่อมาให้วันด้วยนะคะครับคุณวันเพราะว่าเราแจกให้คนงานฟรีวันก็เลยต้องลงบันทึกเป็นประวัติของบริษัทค่ะฝากเอาไปแจกให้คนงานด้วยนะหัวหน้าโบสครับไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวผมเอาไปแจกให้คนงานเองโอ้ยขอโทษครับบอสผมขอโอกาสแก้ตัวนะครับได้ออมจะให้โอกาสคุณขอบคุณครับบอสไปเป็นคนงานก่อสร้างแล้วให้ลุงมาเป็นหัวหน้าแทนคุณบอสทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับหรือว่าจะให้ฉันไล่คุณออกก็ได้ครับบอสน้อยจะได้มาช่วยกันยกกระเบื้องรู้แล้วนะ5 โมงแล้วเลิกงานได้แล้วช่างบอสครับหัวหน้าอีกแป๊บนึงก็เสร็จแล้วครับ
ดีๆช่างบอสขยันเข้าจะได้ไม่ตกงานครับหัวหน้าจำไว้นะครับซื้อกินไม่หมดคดกินไม่นานคนเราหากคิดแต่จะขี้โกงคนอื่นชีวิตจะพบเจอแต่ความตกต่ำตกงานติดคุกติดตารางแต่หากเราเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตไม่คิดโกงผู้อื่นชีวิตจะพบแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับตอนที่ฉันไม่มีแค่เธอในยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกลยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลายยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน